เลิกถือกล้องถ่ายฉันสักทีเถอะเห็นไหมว่าฉันเข้าออกกระบะทรายมา8 รอบแล้วเนี่ยฉันไม่ได้มานั่งเล่นแต่มันฉี่ไม่ออกยิ่งถ้าเห็นฉันเบ่งจนตัวโยนแล้วร้องลั่นบ้านหรือฉี่ออกมาเป็นสีชมพูมีเลือดปนนะแกเตรียมตัวเสียตังค์ได้เลยเพราะกระเพาะปัสสาวะฉันมันอักเสบขั้นสุดหรืออาจจะมีเนี่ยวมาอุดตันจนท่อปัสสาวะฉันจะพังแล้วถามจริงเถอะแกเปลี่ยนน้ำให้ฉันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะน้ำสกปรกฉันก็ไม่กล้ากินสิพอกินน้ำน้อยฉี่ก็เข้มข้นจนอักเสบไงแล้วที่ฉันแอบไปฉี่บนโซฟาหรือบนพรมแกเนี่ยอย่าหาว่าฉันประชดนะฉันแค่พยายามบอกแกด้วยวิธีของแมวว่าฉันปวดจนทนไม่ไหวแล้วสรุปเลยนะถ้าเห็นฉันเข้าห้องน้ำบ่อยนั่งนานหรือมีเลือดปนอย่ามัวแต่ตั้งกระทู้ถามชาวบ้านรีบยัดฉันใส่ตะกร้าแล้วพาไปหาหมอเดี๋ยวนี้